ชั้นไหนลูกชั้น7ไปชั้น7เลยเหรอหนูจะเดินไหวเหรอลูกเราก็ขี่หลังพ่อไงอ้าวไหนน้ำฟ้าลงเลยหรือเปล่าลงเลยไหมเดี๋ยวตามพ่อมาลูกมาถึงแล้ววิ่งไปข้างหน้าหน่อยลูกเห็นป้ายไหมใช่เพิ่งชั้นแรกเองลูกนี่ไงชั้นแรกชั้นที่2เดินไปนะจ๊ะเดินไปตรงนู้นใช่ไหมใช่แล้วลูกแล้วน้องมุกจะวิ่งเดินไหวเหรอลูกไปอยู่ชั้นที่5น้องจะขี่หลังพ่อแล้วตอนลงกันลูกตอนลงก็กระโดดสิกระโดดลงไปเลยกระโดดไปถ่ายรูปนู่นถ่ายรูปกับลิงเหรอห้ามให้อาหารลิงน้องกลัวลิงตรงนี้ที่เราไม่อยากหาแม่เลยที่เราอยากจำท่าลิงตรงเนี้ยจ๊ะเอ๋ชูนิ้วหน่อยลูกท่าอะไรเนี่ยลูกไปลงไปเดินต่อมาชั้นแรกแล้วลูกนี่มาหาที่นั่งก่อนลูกมาดูน้องลงไปตรงนั้นชั้น2แล้วลงมาลูกน้ำตกชั้นที่1ดูปลาเลยดูปลาตัวเบอร์เลยดูปลาตัวโตเลยลูกเป็นหินปูนพ่อจะลงไปเล่นได้อะลงเล่นได้ไหมพ่อลงเล่นได้ลูกถ้าสีฟ้าลงไม่ได้ลงเล่นได้ไปชั้น2กันเถอะพ่อไปขึ้นไปลูกโอ้ชั้น2อย่างนี้ได้เหรอเดินขึ้นไหวไหมลูกไปเดินขึ้นไปเอาเถอะนะมาเอ้ยไปมีลิงขึ้นหลังมาด้วยในลิงขึ้นหลังลิงเกาะหลังมาด้วยมา ไหน
อะไรไปดูชั้น 3เหรอ ก็อยากเล่นแล้วอ่ะ เอามันลึกลูกตรงนี้มันลึกลูกเดี๋ยวก็พาเดินไปน้ำมูกต้องไปเล่นข้างล่างไงตื้น เล่นข้างล่างก็ได้แล้วตรงนี้มันกว้างกว่า ขึ้นไปข้างบนหน่อยไปไปไปเดี๋ยวไม่ขี่ตรงนี้ลูกไปเกาะ ชั้นที่3ใช่ไหม เกาะหลังพ่อไว้ลูก ขอน้ำตกขอพี่ดา เกาะขาดีๆลูก